สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะมารีวิวสิ่งนี้กันเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่ถ้าเราแกะมันแล้วข้างในมันก็จะมีของเล่นชิ้นเล็กๆอยู่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะด้วยการตัดมันเลยค่ะ ตัดชืบอย่างสบายนะคะอย่างนี้แหละค่ะตัดนะคะตัดนะคะว้านี่ค่ะเดี๋ยวจะเอามันออกมาก่อนนะคะมีกี่ลูกเนี่ยมีหลายลูกมากเลยค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเยอะมากหมดแล้วนะคะลองมานับกันดูนะคะว่ามันมีกี่ลูกกันแน่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี12ลูกค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะทั้ง12ลูกกันเลยค่ะเราจะมาเริ่มตั้งแต่ลูกแรกก็คือลูกนี้กันเลยค่ะเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะลองแกะมันจะมีเทปอยู่นะคะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าหนูเห็นเทปต้องใช้เล็บแกะอีกค่ะ ดึงออกมานะคะแล้วเราก็จะต้องดึงมันมาอย่างนี้นะคะดึงออกมาดึงจนกว่ามันจะหลุดอย่างนี้ค่ะหรือไม่ก็ฉีกไปเลยได้นะคะข้างในก็จะมีดินเผารูปจานค่ะเป็นรูปจานน้อยๆมาต่อกันที่ลูกที่2ค่ะมันก็เป็นดินเผารูปจานเหมือนเดิมค่ะแต่ข้างในมันจะมีรูปดอกไม้อยู่ค่ะตรงนี้เห็นไหมนะคะมันเป็นดินเผารูปจานน้อยๆน่ารักมากแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ลูกที่3กันต่อเลยค่ะลูกที่3นี่ไม่มีเทปนะคะเนี่ยเราได้ดินเผารูปเต่าน้อยกันค่ะที่กระดองก็จะมีรูปดอกไม้นะคะฉันวางตรงนี้ก่อนต่อไปลูกที่4ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะเป็นดินเผารูปจานอีกแล้วค่ะมีรูปไก่แจ่ตรงนี้ด้วยนะคะแกะต่อนะคะนี่ค่ะอันนี้มีขนมแล้วก็จานน้อยที่ข้างในมีรูปดอกไม้เหมือนกันค่ะมันเป็นจานที่เล็กที่สุดเท่าที่หนูเจอมาแล้วค่ะนี่นะคะแล้วมันก็มีขนมอะไรก็ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวจะลองมาแกะดูกันเลยนะคะมันคืออะไรมันเป็นเม็ดมันเป็นดินเผาไม่เหมือนอันอื่นค่ะมันเป็นดินเผารูปหัวใจมันเป็นจานรู้สึกว่าน่าจะใส่เทียนอะไรเข้าไปนะคะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะลืมแล้วสลับเม็ดพวกนี้ก็เอามาใส่เล่นพวกอะไรพวกนี้นะคะเย่มันก็สนุกมากเลยนะคะนี่ดูสิจานใหญ่สุดใส่ได้ขนาดนี้ที่จริงมันใส่อีกได้นะคะนี่อย่างนี้ค่ะที่จริงอันนี้มันก็มีรสหวานๆนิดนึงนะคะก็อร่อยดีค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เจอใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคนถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะติดตามคลิปวิดีโอของหนูนะคะก็ให้ดูคลิปวิดีโอหนึ่งหยุดแล้วก็กดตรงนี้นะคะแล้วกดติดตามตรงนี้แต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะคะแล้วคุณก็จะได้ดูคลิปวิดีโอทันทีที่หนูได้อัดคลิปวิดีโอไปค่ะ